คลิปการแก้ไขในส่วนของพัดลมแอร์ที่มีเสียงดังโดยพอสังเกตเป็นแนวทางใบพัดแอร์รถยนต์ที่เสียศูนย์จะเกิดการเสียดสีของผนังครอบตัวใบพัดลมแอร์ซึ่งเวลาเราวิ่งรถจะเกิดเสียงดังเป็นบางช่วงหรือไม่ก็เวลาเปิดแอร์จะมีเสียงดังตลอดเป็นช่วงๆหรือดังตลอดทีนี้ถอดใบพัดออกมาซ่อมตัวบูทที่เสียศูนย์หรือตลับลูกปืนนี่คือใบพัดหรือพัดลมแอร์ถอดยากหน่อยนี่จากร่องรอยของการเสียดสีของผนังครอบแอร์จะเห็นว่าเป็นเขม่าวสีดำๆติดแล้วก็ตัวใบพัดจะเป็นรอยครูดแล้วก็จะเป็นขุยแก้ไขโดยใช้ไฟแช็กลนนี่คือรอยครูดของเจ้าตัวใบพัดที่ครูดกับผนังครอบซึ่งตัวผนังครอบนี้ก็จะมีมอเตอร์เป็นตัวขับใบพัดอีกครั้งหนึ่งจะเห็นร่องรอยนี่คือร่องรอยที่ครูดส่วนนี้คือส่วนของมอเตอร์พัดลมแอร์ที่ตลับลูกปืนหรือที่เขาเรียกกันว่าเป็นบูทจะสึกและได้ทำการซ่อมโดยการยากาวอะคริลิกให้อยู่กึ่งกลางแล้วก็ยึดไม่ให้โครงเคลงซึ่งแก้ไขได้จากการซ่อมส่วนถ้าเปลี่ยนก็โดยประมาณ 5-6 พันคือทางศูนย์อีซูซุเขาจะเปลี่ยนให้ทั้งชุดจากการสอบถามพูดง่ายๆคือเปลี่ยนทั้งดุ้นจะไม่มีการแยกออกมาขายเป็นอะไรอย่างเช่นใบพัดก็ไม่มีแยกออกมา
ตัวมอเตอร์ก็ไม่มีแยกคือจะไปขายเป็นชุดเลยเป็นคิดเซ็ตซึ่งถ้ามีตังค์ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยส่วนถ้ากระเป๋าตังค์แห้งสามารถซ่อมได้โดยการแก้ไขในส่วนนี้เองโดยเฉพาะคลิปนี้ทำขึ้นสำหรับผู้คนที่ไม่มีงบประมาณในการเปลี่ยนหรือรักในการแก้ไขซ่อมแซมรถยนต์เสร็จแล้วทีนี้ลองจ่ายไฟดูว่าจะมีเสียงไหมโอเคพัดลมหมุนปกติยังไม่มีเสียงติดขาดก็คือจะมีเสียงการทำงานของใบพัดลมตามปกติการหมุนนี้แรงใช้ได้ซึ่งหมุนแรงแบบนี้ก็คือเป็นการปรับในส่วนของแอร์เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3ไปในตัวด้วยความแรงของพัดลมซึ่งขับออกมาโดยการผ่านคอยเย็นลมก็จะพาอากาศที่เย็นออกมาหมุนเวียนในห้องโดยสาร